สวัสดีครับวันนี้เราจะรีวิวเจ้าตัวอุปกรณ์ Wi-Fi Repeater นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ช่วยขยายสัญญาณ Wi-Fi ให้ไกลขึ้นแรงขึ้นนะครับติดตั้งง่ายนะครับเพียงลูกค้าเสียบปลั๊กนะครับในบริเวณที่จุดสัญญาณอ่อนนะครับจะทำให้สัญญาณกลับมาเต็มเลยทีเดียวเราจะมาดูคุณภาพสัญญาณนะครับว่าเจ้าตัว Wi-Fi Repeater สามารถขยายสัญญาณให้กลับมาแรงและเต็มได้เหมือนเดิมหรือไม่นะครับ Remax Thailand ชื่อแรกนะครับเป็น Wi-Fi ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็น Wi-Fi หลักจำนวนขีดขึ้นอยู่ประมาณ 1-2 ขีดแค่นั้นเองนะครับทีนี้เจ้าตัว Wi-Fi Repeater นะครับผมเซตค่าไว้ให้ชื่อว่า Remax Thailand 2นะครับผม Remax Thailand 2เดี๋ยวเราหาสักครู่นะครับ Remax Thailand 2นะครับสังเกตจำนวนขีด Wi-Fi ที่ผมชี้อยู่นะครับเต็มเลยนะครับซึ่งต่างจาก Remax Thailand นะครับตัวหลักเยอะเลยนะครับมาแค่2ขีดตัวนี้การเซตติ้งตั้งค่าง่ายๆเลยนะครับเราจะมีวิธีการเซตให้นะครับหลักๆเลยแล้วก็คือใส่รหัสผ่านตัวเดิมนะครับผมใส่รหัสผ่านตัวเดิมเข้าไปเชื่อมต่อนะครับผมคุณภาพสัญญาณยอดเยี่ยมเลยนะครับสังเกตจำนวนขีดพอเรา connect ไปแล้วนะครับได้กลับมาเต็มเลยนะครับผมเราลองออกมาเล่น YouTube ว่าจะสามารถ Wi-Fi ดึงมาได้แล้วสามารถเล่น YouTube ได้แรงเหมือนเดิมหรือไม่นะครับผมก็สามารถเล่นได้เลยนะครับไม่มีสัญญาณกระตุกนะครับผมเล่นได้ปกติเลยนะครับลองดูวิดีโอตัวอื่นดูนะครับผมสังเกตสัญญาณข้างบนก็ได้นะครับกลับมา5ขีดเต็มเหมือนเดิมขอบคุณมากครับ